Overdrive Drum Fact
สิงห์คอร์ปอเรชั่นสยามพารากอนสมาคมศิลปินไทย OVD พรีเซนต์งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทย Overdrive Drum Fact การที่จะฝันใจมั่นที่จะทำแชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณชิงถ้วยและเงินรางวัลรวม 140,000 บาทรุ่นคิดอายุไม่เกิน 8 ปีรุ่นจูเนียร์อายุไม่เกิน 13 ปีรุ่นโอเพ่นไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศเชื้อชาติและการศึกษาส่งผลงานการตีกลองของคุณกับ Official Breaking Tag มาที่ Inbox ของ Facebook Overdrive Drum Fact ปิดรับผลงานเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 สอบถามรายละเอียดได้ที่ 02-203-0423 หรือ Line @OVD Coin สนับสนุนโดยOverdrive Drum Fact แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ